แก๊สเติมมาแล้วเปิดแก๊สไม่ออกรูตรงนี้ตันวิธีแก้ปิดแก๊สเสร็จขันตรงนี้ออกขันออกต้องปิดแก๊สก่อนปลดโหนี่ออกมานี่คือท่อปิดแก๊สนี่คือเปิดจะได้กลิ่นแก๊สหาลวดเส้นเล็กๆมาแย่ในที่นี้จะใช้มุ้งลวดเส้นมันเล็กน่าจะเข้าได้โดยดึงมาสักเส้นหนึ่งดูลักษณะรูแก๊สตรงนี้จะตันพอทิ้งไว้นานไม่ได้ใช้ตอนจะใช้ก็ไปเติมแก๊สเสร็จตรงนี้รูมันตันแล้วก็เอาลวดเล็กๆแย่เข้าไปแย่จนทะลุลวดนี้ไม่ค่อยแข็งต้องใช้ลวดเป็นหรือลวดตายที่ว่ามันไม่ก็เรียกว่าลวดเป็นคือมันไม่งอเนี่ยแย่เข้าไปจนทะลุแบบนี้ใส่แบบนี้เพื่อขยายรูจากเศษฝุ่นเศษอะไรออกเสร็จแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วก็มาลองใส่ดูสวมเข้าไปจะต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาซึ่งไม่เหมือนกับอุปกรณ์ทั่วไปสำหรับแก๊สนี้หมุนเข้าทวนเข็มหรือสิ่งทั่วไปหมุนเข้าจะตามเข็มแล้วเราก็ขันให้แน่นขันให้แน่นเสร็จลองเปิดดูจะมีเสียงซ่าแก๊สออกเสียงแบบนี้ใกล้ๆไม่ได้ยินเสียงเปิดแก๊สไม่ได้เปิดนี่ปิดโอเคเสร็จเดี๋ยวจะเอาหัวมาใส่ดูนี่คือหัวแก๊สปิกนิกตัวนี้สวมตรงนี้หมุนแต่จะไม่มีเบ้าลงเตาก็ต้องเอาตัวนี้ครอบก่อนเสร็จทำไมมันไกลเพราะไม่ใช่มันไกลไม่ถึงเพราะว่าตรงนี้ใส่ผิดต้องเอานี้ออกก่อนว่าไอ้นี้ลงไปก่อนใช่ไหมแล้วก็นี้ปิดก็ไม่ถูกอีกต้องอยู่แบบไหนอยู่แบบนี้อันนี้คืออยู่ใต้อันนี้คืออยู่นี้น็อตนี้มาร้อยตรงนี้เสร็จเอาน็อตนี้ออกก่อนจากการที่ถอดทิ้งไว้
ใส่เข้าไปให้มันทะลุรูข้างล่างทะลุยังทะลุแล้วก็ร้อยน็อตตรงนี้คือล็อกตัวจานแล้วก็หมุนน็อตเข้าไปตัวที่1ตัวที่2หมุนเข้าไปตัวที่จะประคองไม่ให้ความร้อนลงไปสู่ข้างล่างตัวนี้เป็นหัวไฟจะติดขึ้นมาตรงนี้หัวแก๊สอันนี้ก็แย่เข้าไปเพื่อไปมัดเพื่อไปล็อกกับตัวข้างล่างเนี่ยเราจะร้อยณจุดนี้ให้สุดณจุดนี้ซูมขึ้นบนตรงนี้ต้องพูดเนี่ยก็จะได้ทีนี้ก็ลองเปิดแก๊สดูจุดไฟดู